สวัสดีครับพวกเราทุกคนครับช่วงนี้มีเวลาเรามาคุยกันเรื่องการจัดการเซิร์ฟเวอร์หรือแม้แต่ระบบ Data Center SCI VMware นะครับหรือแม้กระทั่งงานในห้อง Data Center UPS นั่นโน่นนี่ต่างๆนะครับพวกนี้ยังจัดการได้ง่ายแต่ไอที่วุ่นวายกว่าคือ User นะนี่คือหัวข้อที่ผมจะมาคุยกับพวกเราวันนี้นะครับจริงหรือเปล่านะจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาคุยกันว่าทำไมพี่ถึงพูดหัวข้อนี้นะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปช่อง Tech Adopt แล้วนะครับรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะรู้สึกว่ามันมีคุณค่านะครับที่ผมได้ทำก็อยากให้พวกเราช่วยกด subscribe ตรงนี้หน่อยนะครับกด follow ตามที่พวกเราเห็นนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนมองว่าเฮ้ยสิ่งที่พี่รักทำเนี่ยใน channel ของช่อง Tech Adopt เนี่ยนะครับสร้างพวกเราเข้ามาดูแล้วพวกเราได้อรรถประโยชน์นะครับอยากสนับสนุนช่องผมก็อยากจะเรียนเชิญให้มาช่วยเพิ่มพลังในการที่จะทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆให้ผมหน่อยนะครับก็จริงๆแล้วถามว่าพี่รักต้องอาศัยทีมงานอะไรเยอะแยะไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เน้นที่จะต้องให้ทีมงานมาช่วยนะครับก็เป็นการตั้งกล้องคนเดียวอัดคลิปอะไรก็ต่างก็คนเดียวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ทำเลยคือการตัดต่อนะครับตอนนี้ไม่ได้คลิปต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบวิสมาลาหรือเพอร์เฟกต์หรอกนะที่จะแบบนะครับมีการตัดต่อเอฟเฟกต์อะไรต่างๆหรือเสียงพวกนี้นะผมเองไม่ได้มีเวลาแล้วก็ไม่สามารถทำได้นะครับก็อัดสดๆพูดสดๆนะครับบางทีพูดผิดก็ต้องเลยตามเลยนะพวกเรานะครับก็ขออภัยด้วยนะก็สามารถสนับสนุนได้ครับก็เหมือนกับเราทำบุญโดยวิทยาทานร่วมกันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าตามสะดวกนะครับตามสะดวกนะได้อะไรก็ขอให้ได้บุญร่วมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาไปเลยนะฮะที่ผมพูดอย่างนี้จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับมันมีเหตุผลปัจจุบันเนี่ยต้องเล่าให้พวกเราฟังว่าไองานในฝั่ง Data Center ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยคนที่ดูแลเนี่ยในห้อง Data Center เนี่ยหรือ IT องค์กรเนี่ยผมถามหน่อยว่าเยอะไหมพวกเราลองตอบหน่อยได้ไหมครับเยอะไหมเนี่ยระบบต่างๆที่เราดูพวกเนี้ยนะยกเว้นโปรแกรมเมอร์นะโปรแกรมเมอร์เนี่ยในองค์กรหนึ่งถ้ามี in-house development เนี่ย developer เนี่ยก็อาจจะเยอะเพราะทีมโปรแกรมเมอร์อย่างน้อยก็ต้อง3 คน 5 คนถูกไหมครับมีเทสเตอร์อะไรก็ว่านไปโปรแกรมเมอร์ SA เทสเตอร์นะครับหรือฟังก์ชันงานอื่นๆในเรื่องของการดีไซน์ระบบ IT ส่วนกลางนะพวก Server System Infrastructure UPS ระบบห้อง Data Center ห้องอะไรพวกนี้เห็นไหมเนี่ยในเมื่อเราเป็นคน IT อยู่แล้วหน้าที่หลักของเราคือเรียนรู้และเข้าใจระบบตนเองต่อให้เราไม่ได้เก่งระบบอื่นๆหน้างานคือในห้อง Data Center ของเราก็ต้องเข้าใจมันทั้งหมดว่าเรามีระบบนี้อยู่นะระบบนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกันยังไงระบบนี้นะมันมีตู้แหลก1แหลก2แหลก3แหลก4นะแต่ละแหลกเนี่ยมันเป็นยังไงมันเชื่อมต่อกันยังไง power เป็นยังไงถูกไหมครับการจัดการเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ทำยากไหมก็ว่ายากแต่ถ้าคุณคือคนที่มีความรู้ความเข้าใจคุณจะมีวิธีการทำงานเพื่อให้มันง่ายนะครับการทำงานที่มีประสิทธิภาพคนเยอะไม่ได้มีประสิทธิภาพเยอะมากยิ่งวุ่นวายนะครับในเชิงระบบ IT System ต่างๆนั้นเอาข้องจริงมันต้องมีตัวแทนที่เก่งและทำเรื่องนั้นนะครับเพราะต่อให้มีคนเก่งด้านเซิร์ฟเวอร์ด้านเน็ตเวิร์กหลายๆคนคำถามคือเวลาที่ต้อง troubleshooting ปัญหาเวลาจะแก้ไขปัญหาระบบนั้นๆคุณไม่ได้ให้คนหลายๆคนไปนั่งแก้พร้อมๆกันนะในระหว่างที่มันเกิดปัญหาเนี่ยคนที่ก็แก้คนที่ก็แก้คนที่ก็แก้อะไรก็ไม่รู้ยิ่งจะเละตุ้มเป๊ะไปกันใหญ่ผมก็เคยเจอมาแล้วล่ะนะครับวิธีการสำคัญก็คือมันก็ต้องมีคนเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นลีดเดอร์ในการที่จะแก้ไขปัญหาถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ escalation ไปให้คนที่เก่งกว่าหรือปัญหาเนี่ยถูกวิเคราะห์แล้วว่ามันซับซ้อนมากกว่าก็ถูกส่งต่อไปให้คนที่เก่งกว่าหรือเทียปกติเขาจะมีเทียของเทคนิคอลใช่ไหมเทีย3เทีย4เทีย1เทีย3เทีย2เทีย1อาจจะเป็นเทียที่แล้วแต่นะ
ว่าจะกลับกันคือเทียร์ 1อาจจะเป็นเทียร์ที่โคตรเก่งอะเทียร์ 4ก็อาจจะเป็นเทียร์ที่แบบรับเรื่องติดตามข้อมูลเก็บข้อมูลตามจำเป็นต้นแต่สรุปว่าเรื่องห้องเซิร์ฟเวอร์เรื่อง Data Center ถ้าเรามีความเข้าใจระบบเราดีมันจะถูกออกแบบระบบให้ดีตั้งแต่แรกระบบพวกนี้มันจะมีเอกสารกำกับมันจะมีข้อมูลที่ทำให้เราสามารถเอาข้อมูลมาดูตู้แหลกหนึ่งมีเซิร์ฟเวอร์1 2 3 4เซิร์ฟเวอร์1 2 3ถึง S เนี่ยไปเสียบกับสวิตช์ตัวไหนมีลาเบลสายถึงสวิตช์ตัวนั้นสวิตช์ตัวนั้นในแต่ละพอร์ตข้างในที่เป็น logical มีการทำ routing อะไรบ้างมีการทำว่าพอร์ตนี้ access network VLAN อะไรบ้าง gateway ไปไหนถูกไหมครับเนี่ยถ้าทำไว้นะเรื่อง network เรื่อง server PDU 1 PDU 2 server PDU 1 PDU 2นะครับมีการ label ไว้ server 1เสียบ PDU ตรงไหนมี power outlet diagram map ไว้ที่สายก็มี label ใช่ไหมแล้วก็ยังมีการ tuning บนเซิร์ฟเวอร์ว่านะ prefer power supply 1 2เพื่อบาลานซ์เป็นต้นเนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็เข้าใจว่าระบบ UPS เองเนี่ยคุณดีไซน์ UPS แบบไหนเซิร์ฟเวอร์ข้างบนเนี่ยมีระบบตู้แหลกมีระดับ virtualization infrastructure design คุณเห็นนะครับมันอยู่แหลกไหนเชื่อมต่อกันทางกายภาพยังไงทาง logical ยังไงนะคุณเห็นหมดคุณเป็นคนออกแบบคุณดีไซน์คุณทำ diagram พวกนี้นะครับเวลาจะทำงาน migration หรือ change system ต่างๆมีการควบคุมด้วยนะแล้วก็แน่นอนว่า workload ต่างๆถูกดีไซน์มาถ้าจะเป็นจะต้องเกิดดาวน์ไทม์ของฮาร์ดแวร์อุปกรณ์แอปพลิเคชันอาจจะไม่ดาวน์ไทม์มันถูกควบคุมหมดที่กำลังพูดมาคือมันถูกควบคุมหมดเห็นไหมครับเนี่ยถูกควบคุมหมดเอาห้องจริงไอคนที่ดูระบบห้อง Data Center นี่มันหลังจากที่ระบบถูกรันไปแล้วห้อง Data Center ก็มีเรื่องของแอร์เย็นใช่ไหมครับ Data Center ที่เจ๋งๆหน่อยก็จะมีแอร์พวก Precision Air ซึ่งเป็นพวกแอร์ที่มี efficiency ดีนะครับปล่อยลมตามสถานการณ์ของความร้อนภายในห้องอะไรพวกนี้นะครับเกิดความร้อนก็ปล่อยเยอะหน่อยห้องเย็นลงก็ช้าลงหน่อยนะครับมันถูกจัดการแบบในเชิงระบบมันมีระบบอยู่แล้วนะครับและมันไม่ค่อยจะตุกติกยกเว้นมันจะเสียถ้ามันเสียมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร UPS ล่ะอันนี้ไม่ใช่ผมออกแบบนะเอาตัวเลขมาให้ดูเอาไดอะแกรมมาให้ดู Load efficiency เป็นยังไง Load efficiency เพียงพอไหมใช้ไฟคุ้มค่าไหมใช่ไหมครับใช้ไฟแล้วคอมพิวต์กับไฟเพียงพอไหมต้องสเกลอัพ UPS ไหม UPS 1 ตัวต้อง maintenance ทำไงเกิดดาวน์ไทม์ไหมมี power generator ไหมเนี่ยมันถูกคิดมันเป็นระบบอยู่แล้วอะไอ้พวกนี้มันถูกคิดเป็นระบบคนที่มาดูแลนี่เข้าใจหน่อยวางแผนงานดีๆหน่อยก็ง่ายเห็นไหมมันไม่วุ่นวายมันไม่วุ่นวายแต่มันมีความสำคัญนะเรื่องที่ผมพูดไม่ได้บอกว่าไอ้พวกนี้มันไม่สำคัญมันสำคัญยิ่งยวดคนที่ดูเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญก็ง่ายมากนะครับก็ง่ายมากนะครับเพราะข้างบนเนี่ยมันให้บริการแอปพลิเคชัน1 2 3 4 ERP ยี่ห้อนั่นโน่นนี่ว่ากันไปไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันคือของจริงละไอ้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันคือฐานไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันคือของจริงละของจริงคือโปรแกรมนั่นโน่นนี่ในทางองค์กรเอาไปใช้ในการบริหารในการงานใช่ไหม Business Operation System นะหรืออย่าบอกว่าเป็น Management Information System Business Intelligence หรือ ERP Enterprise Resource Planning หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโปรแกรมแม้กระทั่งโปรแกรมบัญชีแบบองค์รวมอาจจะเป็นโปรแกรมเชิงแนวเขาเรียกว่าอะไรเหมือน ERP Integrated Solution ทุกอย่างเข้ากันมีข้างในก็มี AD Database Mail ไฟล์แชร์นั่นตรงนี้จริงๆทุกองค์กรมันมีไม่ประหลาดจากนี้หรอกแล้วก็อาจจะมีแอปพลิเคชันฟาร์มก็ว่ากันไปและนอกนั้นก็ยังเป็นเรื่องเน็ตเวิร์กก็มีคนดูถ้าออกแบบระบบดีๆมี System Diagram กำกับนะครับโคตรง่ายเลย
โคตรง่ายเลยนะครับเห็นไหมครับแต่สังเกตไหมเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย sharing in data center นี่ user เห็นไหม user วิ่งเข้ามานะครับสร้าง workload เนี่ยนะครับ server and network utilize หรือ storage utilize ก็ว่านไปนะครับเนี่ยพวกนี้ก็ทำงานกันไปให้บริการนะครับ generate นะฮะ electric load เรื่องระบบไฟมี UPS มีระบบ cooling เนี่ยนะหรือมีระบบดับเพลิงนะครับต่างๆนะครับเมนพวก ATS ระบบไฟเนี่ยระบบ generator เนี่ยมีอย่างเงี้ยใน data center มีอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นระบบที่พวกคุณพวกเราพวกทุกคนนั่นแหละเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีเราจัดการมันได้นะครับดีไซน์ระบบวิสมาหลาหลายองค์กรนะดีไซน์ระบบวิสมาหลามาก HA นั่นนี่แต่ข้างล่างมีจุดอ่อน power มีจุดอ่อนนะครับอาจจะไม่ได้มีงบประมาณในการซื้อ generator แต่ UPS ดีไซน์เอาไว้แค่กันไฟกระชากไฟดับปุ๊บ5 นาทียังไม่ดีเลยระบบชัตดาวน์ก็ต้องไปเพิ่มในเรื่องของ backup time ให้มันดีให้มันถูกต้องเห็นไหมแก้ปัญหาง่ายไหมวิธีการแล้วคุณก็ไปทำแต่ก่อนที่คุณจะทำจริงๆคุณต้องคิดก่อนพอคิดก็UPS เนี่ยมันต้องเราเลือกซื้อ UPS นะวันนี้ตัวเดียวนะ 10K เลยไฟเพียงพอแต่ backup time สั้นจุ๊จุรุ่นนี้ที่เราจะทำนะงบไม่พอก็วางแผนเรื่องเลือกรุ่นที่มันสามารถขยายแบตเตอรี่ได้ขยายแบตเตอรี่ได้หมายถึงขยายเวลาในการสำรองไฟฟ้าได้ไฟฟ้าดับปกติดับ4 ชั่วโมงอันนี้เผื่อไว้8 ชั่วโมงเผื่อไว้6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นต้นพี่ก็เคยทำให้ลูกค้าพี่เคยทำอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมมันง่ายไหมพอเข้าใจหลักการออกแบบมันจะง่ายเพราะถูกคิดไว้ก่อนมันถึงง่ายไงไม่วุ่นวายนะครับเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันมันมีความซับซ้อนแต่เมื่อเราเข้าใจมันง่ายและไม่ซับซ้อนแต่ไอ้ที่มันวุ่นวายกว่าคือใครนี่เราเนี่ยจัดองค์คาพยพทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดเพื่ออะไรครับเพื่อบริการองค์กรเพื่อบริการธุรกิจเราเพื่อบริการลูกค้าขององค์กรต่างๆของเราถูกไหมครับลูกค้าของพวกเราถูกไหมครับที่เป็นยูเซอร์ที่อยู่ในออฟฟิศเอาห้องจริงอ่ะลูกค้าของ IT ทุกคนเนี่ยคือถ้าคุณไม่ใช่บริษัทที่ขายของแล้วมียูเซอร์อยู่ข้างนอกนะลูกค้าของ IT คือใครยูเซอร์ที่อยู่ในองค์กรนะครับถ้าคุณจัดการระบบ IT ตรงนี้ไม่ดีเกิดความไม่เสถียรความวุ่นวายเกิดที่ไหนครับนี่ฮะยูเซอร์3 วันดี4 วันใช้ได้3 วันล่ม4 วันจมอีก1 วันใช้วันต่อไปใช้งานไม่ได้ปัญหาผุบโผล่เห็นไหมคนนี้วุ่นวายคือยูเซอร์เขาวุ่นวายหรือเปล่าล่ะเขาไม่ได้วุ่นวายเชิงอะไรหรอกแต่องค์กรเรามันรันด้วยคนนี่รันด้วยกระบวนการทางธุรกิจที่มันต้องใช้แอปพลิเคชันใช้คอมพิวเตอร์วิ่งเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ถ้าเราจัดการข้างล่างเนี่ยไม่ได้ซึ่งผมบอกว่างานพวกนี้เอาเข้าจริงมันไม่วุ่นวายและไม่ได้ใช้ไม่เกี่ยวข้องกับ IT จำนวนมากมันแค่คนเดียว2 คนหรือ3 คนจัดการได้แอปพลิเคชันพวกนี้รันฉิวงานราบรื่นเกิดปัญหารีสโตร์ได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมครับไม่วุ่นวายเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามนะครับยูเซอร์เขาก็ทำงานอยู่นะเนี่ยองค์กรเรายูเซอร์ทำงานอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเขาเหล่านี้คือคนสำคัญเขาเหล่านี้คือหัวใจที่ขับเคลื่อนองค์กรเราดังนั้นเขาใช้โปรแกรมในออฟฟิศเราต่างๆก็ต้องวุ่นวายก็ต้องซัพพอร์ตเขาให้เต็มที่แล้วแน่นอนว่าปัญหาของ Data Center เนี่ยมันจะไม่จุกจิกถ้าออกแบบอย่างดีทำอย่างถูกหลักและคอยดูแล monitoring มันตลอดว่า capacity on demand มันเพียงพอหรือไม่นะครับระบบที่ใช้งานของธุรกิจเนี่ย workload มันเป็นแบบนี้มัน growth แบบนี้มันกิน CPU memory incentive ต่างๆแบบนั้นนะครับหรือดีไซน์ไม่พอเพราะมันมีแค่โหนดเดียวพอ user เยอะมหาศาลปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องมีหลายโหนดไหม software architecture รองรับไหมเห็นไหมครับพอเราวิเคราะห์ลักษณะอย่างนี้มันสามารถที่จะไปจัดการได้ user เองไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแต่ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรต่อให้ระบบตรงกลางไม่เกิดปัญหานะครับ user
ใช้คอมพิวเตอร์ User ใช้ปรินเตอร์ใช้สแกนเนอร์ใช้อุปกรณ์นั่นนู่นนี่ต่างๆนะครับปัญหาคอมพิวเตอร์ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญหรือเซตระบบฝั่ง User ไม่ดีนะครับไอทีที่นั่งอยู่ 2-3 คนเนี่ยนะนอกจากจะเฝ้าดูเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมันสเตเบิลเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรถูกไหมแน่นอนเราอยากให้มันสเตเบิลอยู่แล้วก็ปรากฏว่า User นี่มีงานเยอะกว่าอีกนะครับถ้ามี IT Support คนเดียวเนี่ยและ User 100 คน200 คนเนี่ยก็คิดดูว่าคุณจะหัวฟูขนาดไหนถูกไหมความยุ่งเหยิงมันอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นความยุ่งเหยิงมันอยู่ฝั่ง User แน่นอนถ้าเซิร์ฟเวอร์มัน stable User ก็ยังมีเรื่องให้เราต้องคอยเทคแคร์เขาอยู่แน่นอนว่าเราภาคภูมิใจแล้วเราก็มี mindset ในการที่จะเซอร์วิสแต่ความท้าทายของเราคือทำยังไงให้ User ปัญหาน้อยเราอยาก User เองเขาอยากมีปัญหาไหมเขาไม่ได้อยากมีปัญหาเขาต้องการอะไร User ตอบได้ไหมครับ User เขาต้องการทำงานอย่างต่อเนื่องราบรื่น User ต้องการทำงานที่ต่อเนื่องและราบรื่นเพราะเขาเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบเขาต้องทำงาน continue เขาต้องงานต่อเนื่องดังนั้นถ้ามันเกิดปัญหาเชิง system แน่นอนว่าคุณจะวุ่นวายเพราะ User เขาคือคนที่ทำงานถูกไหมครับเพราะ User คือคนที่ทำงานนี่ไงปิ้งเข้ามาถ้าคุณจัดการไอ้ตรงนี้ไม่ดีแน่นอนว่าคุณวุ่นวายไหมวุ่นวายแต่ความวุ่นวายนี้ถ้าคุณจัดการดีอย่างที่พี่ลักษณ์บอกมันวุ่นวายไหมแทบจะไม่วุ่นวายในเดือนหนึ่งคุณแทบจะไม่ได้แตะปีหนึ่งที่ผมดูแลอยู่ปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ได้แตะมีแค่อิชชูไม่ใช่ปัญหาเลยเซิร์ฟเวอร์เคยล่มไหมเคยดิสเคยพังไหมแรมเคยเสียไหมเคยแต่เกิดดาวน์ไทม์ไหมไม่เคยเพราะอะไรเกิดอิชชูได้ไม่ได้เกิด problem เพราะว่าเราวางแผนดีเราออกแบบดีเรามีความรู้เกิดปัญหาปุ๊บพอเรามี total system diagram ทั้ง physical diagram system diagram ของแต่ละระบบ system diagram ของแต่ละงานแต่ละส่วน application system diagram เราก็มีพอมันเกิดปัญหาโดยภาพรวมเรารู้เลยว่าไปแก้จุดนี้ไปแก้จุดนี้ไปที่ตรงนั้นเลยอย่าเสียเวลา investigate ปัญหามากคุณก็ต้องพัฒนาตนให้สามารถที่จะฟังอาการปุ๊บรู้แล้วเกิดจากอะไรไม่ใช่มันเกิดจากอะไรตอนนี้ยังสรุปปัญหายังไม่ได้อันนี้น่ากังวลเพราะเราไม่ได้เรียนรู้ระบบตนเองเลยพอ User วุ่นวายก็มากดดันเราถูกไหมครับเพราะอะไรต้นเหตุคือเรานะดังนั้นเราให้บริการ User ใช่หรือไม่ใช่ User เขามีความวุ่นวายแล้วเขาอยากจะมาอะไรกับเราไหมไม่อยากเขาต้องการทำงานของเขาบนระบบที่เขาใช้อยู่อย่างต่อเนื่องราบรื่นเพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ไม่ได้มาคอยแบบเตะถ่วงหรือสบายเมื่อเซิร์ฟเวอร์ล่มอะไรไม่มีนะครับปัจจุบันนี้ก็พวกเราคงเข้าใจอะไรมากขึ้นดังนั้นเนี่ยการจัดการ User เป็นสิ่งสำคัญเพราะมันเกิดแล้วมันวุ่นวายพอสมควรนะครับเราก็ต้องวางแผนตั้งแต่แรกก่อนอย่างเช่น Client Management User Management Desktop Management หรือก็คือ Desktop Management Client Management จะต้องมองไม่ได้หมายถึงการเอาซอฟต์แวร์ Desktop Management ไปลงที่เครื่อง Client อย่างเดียวนะการดีไซน์ให้ Client เองเนี่ยสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างเต็มที่ในการทำงานก็ถูกต้องและก็ต้องดีไซน์ให้เขาใช้งานเต็มที่ภายใต้การควบคุมด้วยเช่นเดียวกันเข้าใจไหมคุณไม่ควบคุม User เลยให้ User เป็น Administrator ทั้งหมดในเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวเองแล้วไม่ได้มีการควบคุมไม่มีการจอยโดเมน Client ดันเป็นอิสระแม่เจ้ายิ่ง Client นะครับอิสระมากๆไม่ได้จอยโดเมนเลยอย่างเงี้ยความวุ่นวายมหาศาลไม่ได้ติดตั้งแอนตี้ไวรัสอย่างเงี้ยความเสี่ยงในองค์กรเราสูงนะครับดังนั้นเนี่ยองค์กรของเราเนี่ยผมเข้าใจแหละมันไม่ใช่เรื่องที่จะปรับเปลี่ยนในทันทีองค์กรไหนเขาทำอยู่แล้วจากที่ผมเจอนะครับเอกชนเขาจัดการระบบเรื่อง Client โดยมีการจอยโดเมนอยู่แล้วและคอมพิวเตอร์เหล่านี้ถูกควบคุม User แต่ละคนล็อกอินเข้าไปมี policy กำกับมีเรื่อง security กำกับนะหลายๆองค์กรเอกชนเองก็ไม่ได้ทำนะครับที่ไม่ได้ทำเนี่ยยิ่งจะวุ่นวายที่ไม่ได้มีการจอยโดเมนหรือซักโซลูชันหนึ่งที่สามารถที่จะบริหารทั้ง User และคอมพิวเตอร์ถ้าไม่สามารถที่จะจัดการนะแค่คลิกเดียวจัดการ User ได้
แน่นอนสะดวกแต่ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยดังนั้นมันจะต้องมีขอบเขตหรือ boundary ในการที่จะไปจัดการ user ถ้าไม่วางแผนดีๆวุ่นวายมากมหาศาลนะครับผมเห็นหลายองค์กรที่ติดไวรัสติดแรนซัมแวร์บนเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็น่าสงสารเพราะว่าคุณควบคุมเซิร์ฟเวอร์นะครับหน้าดำหน้าแดงแต่ปรากฏว่าละหลวมนะคิดว่าเอาอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยด้วยที่ว่า user ที่เราให้สิทธิ์ grant สิทธิ์ให้อาจจะเป็น user ที่แบบpower user ได้เข้านั่นโน่นนี่ถึงเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ตัวเขาเองเครื่องเองเนี่ยมันไม่ได้ถูกควบคุมกลายเป็นมีไวรัสนั่นโน่นนี่เจอฟิชชิงเปิดเข้าไปปึ้งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็นำมาซึ่งอันตรายในห้อง Data Center นะและแอปพลิเคชันเวลาเกิดปัญหาเองเนี่ยถ้า User ทำงานไม่ได้คุณก็วุ่นวายถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยที่จะบอกก็คือว่าจะต้องให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับ Client เกี่ยวกับ User แบบมีเชิงกลยุทธ์เพราะว่าปริมาณของคน IT มันน้อยกว่า User User เป็นร้อยหลายร้อย User 50-60 IT คนเดียวถ้าเกิดปัญหากับ User นั่นเนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไงไหวยังไงทันถูกไหมครับนะและในขณะเดียวกันบางปัญหาที่เกิดขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์ถ้าเราไม่ได้เล็งเห็นสำคัญว่าไอ้นี่มันคือ high priority ขององค์กรเราแล้วเกิดขึ้นเดี๋ยวก็ใช้เมลไม่ได้เดี๋ยวก็ล็อกอินไม่ได้เดี๋ยวก็นั่นนู่นนี่ไม่ได้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับ User ก็ย้อนกลับไปดูระบบที่ทำเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะได้วางแผนว่านะครับ SLA ของระบบเราเป็นยังไงถ้าเกิดปัญหาจะต้องกลับมา recovery เร็วขนาดไหนเนี่ยมันสำคัญนะครับดังนั้นก็ถึงบอกว่าเนี่ยการจัดการระบบเซิร์ฟเวอร์ตรงกลางหรือแม้แต่ห้อง Data Center จะเป็น Hyper Converged Infrastructure เลยแล้วแต่ที่เป็นอยู่ประมวลผลอยู่เนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญเรามีผังไดอะแกรมเรามีการออกแบบไปแล้วออกแบบดีๆเข้าใจระบบตัวเองลงทุนกับมันเข้าใจ workload เวลาเกิดปัญหามันแก้ได้แค่คลิกเดียวนะครับมันแก้ได้แค่ดีดนิ้วมันแก้ได้แค่คุณมีข้อมูลเยอะเวลาปัญหาเกิดเนี่ยมันสามารถระบุปัญหาได้เร็วใช่ไหมมันเป็นเรื่องง่ายเรื่อง user นะเรื่องปวดหัวดังนั้นพวกคุณนอกจากจะดูเซิร์ฟเวอร์เก่งพี่ก็แนะนำว่าคุณจะต้องไปเข้าใจเรื่อง client และจัดลำดับว่าระบบเองที่อยู่ในองค์กร severity อะไรสำคัญสุดนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องระบุความเสียหายมาเลยว่าระบบนี้นะดาว1ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นแสนเลยอันเนี้ยดาว1ชั่วโมงเป็น 50,000 60,000 ความเสียหายไงนะครับข้อมูลพวกเนี้ยนะมันคือความเสียหายในเชิงถ้าเกิดขึ้นจริงมันก็เสียหายจริงนะก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปประกอบในการนำชงนะครับระบบที่จะทำให้ซิสเต็มที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือสูงหรือว่าพร้อมใช้ตลอดเวลาไม่ใช่เกิดอาการเล็กๆน้อยๆมันก็พังไปแล้วเรื่องไฟเป็นเรื่องสำคัญที่องค์กรหลายๆองค์กรมองข้ามคือลงทุน Data Center ซะใหญ่โตแต่ปรากฏว่าแค่ไฟดับคุณก็ไม่สามารถที่จะให้บริการได้แล้วนะครับหลายๆองค์กรเป็นอย่างนั้นนะเพราะงั้นกลับไปดูเรื่องไฟเรื่อง cooling ด้วยนะบางทีไฟดับห้อง Data Center มันร้อนนะครับระบบแอร์เนี่ยก็ถ้าถามว่าควรจะมี UPS หรือสำรองไฟให้มันก็ห้องจริงก็ควรจะมีถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าไม่มีก็ต้องผ่าน power generator นะครับลงทุนมันก็คุ้มนะแต่ถ้าจะให้คุ้มและเห็นชัดคือความเสียหายถ้าไม่ protect ระบบให้มันทำงานตลอดนะครับดาวไทม์เกิดขึ้น1ชั่วโมงหลายแสนอย่างเงี้ย power generator นี่มันจะกี่บาทเชียวถูกไหมครับก็คำนวณจากระบบที่เรามีแล้วก็เราก็ลงทุนได้หรือจะลงทุน UPS ก็ได้ไฟเรารู้อยู่แล้วถ้ามันดับ4ชั่วโมงเนี่ยห้องจริง4ชั่วโมงอาจจะเป็นถ้าในเขตเศรษฐกิจแทบจะไม่มีนะ4ชั่วโมงอาจจะเป็น1ชั่วโมงเป็นไปได้ดังนั้นเราก็ดีไซน์แบ็กอัพไทม์ของระบบไว้นะครับและเวลาดีไซน์แบ็กอัพไทม์ของ Data Center ก็อย่าลืมไปคำนึงถึงแบ็กอัพไทม์ของ Client ที่สำคัญด้วยล่ะนะเพราะ Client Data Center ทำงานได้แต่ฝั่ง Client วิ่งเข้ามาต่างๆดับหมดเลยอันนี้ก็ต้องดูก็ต้องมีแผนสำรองประกอบนะครับแต่แน่นอนว่า Data Center เนี่ยไม่ควรจะดับบ่อยๆเพราะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ใช่ไหมดับบ่อยๆหรือไฟกระตุกกระชากอุปกรณ์ก็จะเสื่อม
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้อันนี้ผมก็มาฝากนะว่าเพราะงั้นเห็นชัดเลยว่าการจัดการห้อง Data Center ตรงกลาง Server System อะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เราก็จัดการเพื่อที่จะให้อะไรครับให้ระบบสำคัญในธุรกิจเรามันรันได้เพื่อให้ User เองเนี่ยไม่เกิดปัญหาถูกไหมเพราะเขาใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้ถ้าเขาใช้งานไม่ได้วุ่นวายมากเราก็ต้องให้ความสำคัญย้อนกลับมาเข้าใจใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องใส่ใจเรื่องการวางแผน Client Management Control Client ยังไง Control Computer ยังไง Control User ยังไงจะทุ่นแรงโดยการที่มีการควบคุมอย่างนี้ยังไง User เป็นอิสระมากเกินไปอันตรายใช่ไหมจะควบคุมยังไงจะมีวิธีการเจรจายังไงให้เขายอมให้เขานั่นโน่นนี่นโยบายองค์กรด้านการจัดการคอมพิวเตอร์ Client กับ User เรามีไหมอันนี้เราต้องให้ความสำคัญถ้านำแนวคิดแนวทางที่ผมบอกแล้วเอาไป apply นะครับหรือเป็นคีย์สำคัญในการที่จะเอาไปปรับปรุง IT ในองค์กรเราเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่าองค์กรคุณจะใช้งาน IT ได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนเห็นด้วยไหมครับนะถ้าพวกเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดประโยชน์แล้วฟังแล้วโอ้ได้ความรู้มากครับพี่รักบอกพี่หน่อยนะแค่คอมเมนต์กันกดไลค์นะครับฟีดแบ็กกันมามันก็เป็นเชื้อเป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับก็ขอให้การทำงานเนี่ยราบรื่นแล้วก็เข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้เมื่อเก่งเข้าใจปัญหาอย่างแท้ปัญหาน้อยโอเคไหมครับนะโอเคเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ